หนีไม่ทันสับปะเหร่อซะแล้วไม่ใช่อ้าวไม่หลอกเหรอลองจับตัวยังไม่ตายซะหน่อยทำไมหลอกกันแบบนี้เหรอฮะก็เขาเรียกว่าผีหลอกเลยดีใจหรือเสียใจนะแต่การทำอะไรเวทีรู้ค่ะคนดีบอกแค่เธอมีเรื่องอย่างนั้นจ้าถ้าไม่มีเขาที่รักเราไม่ใช่เราเราเราเพื่อเธออยากไปอยากว่าโม
สวยมากมารูปแบบที่ก้อนพันวาไม่ทานให้ใจดีไม่ยอมให้จมูกใจสัมผัสไม่ท้องต้องทำลงแต่กินน้ำเล็กอ๋อไม่ต้องมาแล้วไม่เห็นมองยังมีเจ้าของต้องอาศัยแลกใจหากเธอช่วยมุดใจมือของเราก็เดินมาบอกให้ชัดใจเห็นวันนี้วันเดียวแน่ใจเรื่องการใจที่มันจะจับมุมหากเธอช่วยมุดใจมันออกขอเดินมาบอกให้ชัด